ชีวิตเรามันขยับอะไรไม่ได้เลยครับต้องกินเท่านี้อยู่เท่านี้เดินทางต้องแบบนี้ถ้าเกินพรุ่งนี้จะลำบากไปกว่านี้ตอนนั้นยังไม่มีความคิดแบบว่าอยากเป็นศิลปินเลยเพราะเรายังไม่รู้ว่าตัวเองเราจะเป็นอะไรเราไม่ได้ทัวร์ตอนนั้นปล่อยไปทัวร์เลยก็ได้แต่ว่าภาพวงมันจะไม่ได้แข็งแรงเท่าตอนนี้ที่เล่นเพลงตัวเองครับคือยังไงก็ต้องคิดคือแบบว่าความรู้สึกคือต้องมีคอนเสิร์ตใหญ่คือต้องมีให้ได้อะไรอย่างนี้ใช่ครับเป็นยังไงกันบ้างกับเพลงล่าสุดที่ได้แบบปล่อยผลงานออกไปฟีดแบ็กโอเคครับก็คือแบบว่าเป็นอีกสีหนึ่งของ Little John แบบมันมีความแบบก้าวร้าวเกเรขึ้นแบบว่าได้เห็นตัวตนวงมากขึ้นใช่เท่าที่พี่ฟังมาเหมือนจะมีเพลงเร็วประมาณ2เพลงซึ่งอันนี้เพลงที่2ใช่ไหมครับใช่ครับแล้วมูดของเพลงแบบออกจะแบบมีความกระโดดจ้ำๆหน่อยอันนี้เรียกว่าแนวอะไรครับมันเหมือนฟิลนูของแบบลิงคินพาร์คครับมีเสียงแบบสแควร์ตัวไวนิลด้วยเนาะแล้วเพลงกิ้งก่องนี่ก็คือได้แบบนำไปเล่นสดบ้างหรือยังครับเล่นไปแล้วเล่นไปแล้วแล้วงานทัวร์ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับช่วงนี้ก็อยู่ในระดับกลางๆที่แบบว่าสามารถควบคุมได้แหละตอนแรกๆคือแบบว่ายังมีก้าวกระโดดแบบว่า20งานอะไรอย่างงี้20งานโหดสุดน่าจะเป็น11วันติดกันใช่แล้วอยู่ในโซนใกล้ๆกันไหมก็มีโซนกรุงเทพช่วงกลางๆจะเป็นกรุงเทพแล้วช่วงต้นๆกับปลายๆจะเป็นต่างจังหวัดด้วยอะไรไกลๆหน่อยอะไรเงี้ยก็คือเวลาเราเลือกรับผู้จัดการวงเขาจะรับใช่ไหมใช่ครับซึ่งเขาก็เหมือนดูแอเรียให้มันอยู่โซนๆกันใช่แล้วเยอะสุดเหรอครับที่เคยรับมาต่อเดือน22งานก็เดือนที่11วันติดเลยครับนั่นแหละครับคือเยอะที่สุดเดี๋ยวนี่ทำเหมือนพนักงานที่เขาเป็นพนักงานประจำเลยนะ22วันต่อเดือนนะพี่ฟังแล้วรู้สึกเหนื่อยแทนเลยผลัดกันป่วยครับใช่ช่วงนั้นผลัดกันป่วยเลยเวลาป่วยเราก็พักหรือว่าเราก็ไปสู้ชีวิตหน้างานก็ต้องเล่นนะเพราะคือคนเขามาดูเราคือแบบเขาคาดหวังคือเขามาตั้งใจมาฟังคือแบบว่าถึงป่วยแค่ไหนก็ต้องเล่นต้องใส่สุดแน่นอนชีวิตนี่ต่างจากตอนเรียนไหมเวลาป่วยก็ยังจะแบบต่างเยอะเลยถ้าผมมาต่างเยอะเลยคือถ้าป่วยตอนเรียนก็อาจารย์ครับขอลานะครับถ้าอาจารย์อยู่ๆผมป่วยจริงๆนะครับแต่ตอนนั้นนะก็คือช่วงนี้ก็ถือว่าควบคุมได้แล้วอยู่ในโซนการทำงานที่แบบไม่ได้เหนื่อยเกินไปไม่ได้เหนื่อยเกินไปกำลังพอดีนะครับแล้วอนาคตนี่เล็งไว้ไหมครับว่าจะเพิ่มอีกหรือจะลดลงยังไงไหมก็คงไม่ได้เยอะเท่าตอนนั้นมาแล้วเพราะลองแล้วมันเป็นช่วงทดสอบเป็นช่วงทดสอบเลยเป็นช่วงทดสอบของผมเลยว่าลองระบบจะไหวไหมบอสก็เลยบอกว่าไปลองดูพี่จ่ายใช่สงสารสุดคือโอ๊กจริงๆ11วันนี้ก็ปิ้นอยู่นะครับแบบหมายถึงมือก็ไม่ค่อยร้อยเหมือนกันจะไม่ค่อยมีแรงหมายถึงว่าอะไรที่เคยเล่นได้มันเหมือนมันดรอปลงใช่ครับของผมก็เหมือนฟิลคล้ายๆพี่มันเหมือนล้าเนาะล้าก็ของผมจะเป็นหนักเรื่องเพอร์ฟอร์มแทนถ้าสมมติว่าล้าอะไรเงี้ยก็จะเพอร์ฟอร์มหนักขึ้นแทนอะไรทำให้แต่ละคนเนี่ยเริ่มเล่นกีตาร์กันได้ยังไงอะไรเงี้ยก็ของผมก็เริ่มเล่นกีตาร์ก็มีลุงผมนี่แหละครับก็เล่นกีตาร์เพลงพิเศษเพลงนี้โดนใจสมสารเลยสมสารแล้ววันนั้นก่อนเลยใช่ฝึกจากสมสารกีตาร์โปร่งตีคอร์ดก็เขาไปตลาดมั้งกลับมาปุ๊บผมตีคอร์ดได้เลยใช่จริงป่ะจริงแบบว่าด้วยความที่แบบว่าเขาเล่นกรอกหูทุกวันอะไรเงี้ยมันก็ซึมซับเข้าไปซึมซับแล้วก็แบบลอกได้ไหมแบบลุงเขาจับนิ้วไหนสายไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคอร์ดจีจับสายเดียวจับสายเดียวเลยสายล่างสายเดียวเลยช่อง3ใช่จับสายเดียวเลยเล่นมือฝึกมาเรื่อยๆได้ไปเล่นดนตรีจริงๆได้เข้าไปอยู่ในวงโรงเรียนแล้วก็ต่อยอดมาเรื่อยๆเข้ามหาลัยอะไรเงี้ยตอนนั้นยังไม่มีความคิดแบบว่าอยากเป็นศิลปินเลยยังไม่มีความคิดคือแบบว่าเพราะเรายังไม่รู้ว่าตัวเองเราจะเป็นอะไรตอนนั้นเรียนครูก็ตั้งใจจะแบบว่าฉันต้องเป็นครูดนตรีแต่พอแบบว่ามีลู่ทางพี่มีนมือกลองวงLittle Johnเขารู้จักกันเขาก็เลยลองชวนเข้ามาลองดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนที่เริ่มเล่นนี่อายุเท่าไหร่นะครับของผมอายุประมาณป.6 12ครับในส่วนของปอนกันบ้างเริ่มเล่นดนตรียังไงครับก็ที่บ้านด้วยความว่าพ่อผมเขาเหมือนตอนเขาเรียนมหาลัยเขาโตประมาณแบบช่วงแบบ38 39ครับช่วงที่Guns N' Rosesช่วงที่เมทัลลิก้ามันกำลังมาคุณพ่อนี่คือชาวล็อกอยู่แล้วครับเขาก็เล่นเพลงก่อหูไว้ฟังตั้งแต่เด็กครับก็แบบพวก Enter Sandman Seek and Destroy พวก Metallica เก่าๆในรถก็มีแผ่นเพนเทอร่าเป็นเทปครับแต่จริงๆที่เริ่มเล่นกีตาร์ไม่ใช่ว่าอยากเล่นแต่ว่าแบบผ
ผมติดเกมมากๆแล้วโดนบังคับทำอะไรก็ได้ให้แบบ ไม่อยู่หน้าคอมครับแม่บอกพาไปทำอย่างอื่นจริงๆด้วยความว่าที่บ้านมีกีตาร์อยู่แล้วด้วยแต่ตัว LTD ที่เป็นกะโหลกครับน่าจะจอร์จลินหรือสักคนคือกีตาร์ฝึกเล่นก็ตอนแรกก็ไม่ได้เล่นเพลงล็อกอะไรครับก็เพื่อชีวิตแล้วก็มีหนังสือคาราบาวผมก็เล่นเรฟูจีลุงขี้เมาแบบเพื่อชีวิตอะแต่แล้วผมก็เล่นยังไงก็เล่นไม่เป็นเพลงเพราะเราไม่ได้เข้าใจแพทเทิร์นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเล่นเรื่อยๆเล่นไม่หยุดเลยจนมาเปลี่ยนจริงๆก็คือประมาณม.1 ผมเริ่มแกะ Iron Man Black Sabbath เพราะมันง่ายริฟมันแบบเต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 ไปคอร์ดคู่5ไปใช่ครับก็แกะเพลงล็อกมาเรื่อยๆครับแล้วแฟมแบบเติบโตกับแนวดนตรีลักษณะไหนล่ะครับของผมก็เพื่อชีวิตนะครับพี่เพื่อชีวิตแล้วก็คือมันต้องมีหนังสือเพลงสมัยก่อนแล้วเขาฝึกจากหนังสือเพลงคือบางทีเพลงไหนเขาไม่อยากสอนอะหนังสือเพลงเริ่มฝึกจากเพื่อชีวิตมาแล้วก็ก้าวมาสู่ล็อกความเป็นล็อกในเว็บก็มีคอร์ดให้ดูเราใช่ไหมยุคนั้นมียังยุคนั้นเหมือนผมยังไม่มีโทรศัพท์เลยครับยังไม่รู้ว่าเข้าไปเสิร์ชใช่ยังไม่รู้เว็บคอร์ดแท็บหรือว่าอะไรแบบนี้ได้ก็เลยรู้จักแค่หนังสือเพลงหนังสือซึ่งแต่ละคนเรียนดนตรีกันมาทั้งคู่ใช่ไหมที่ไหนนะครับผมเรียนตรีที่จันทร์เกษมราชภัฏบ้านสมเด็จครับบ้านสมเด็จเนี่ยบ้านสมเด็จแต่คือเรียนสายครูดนตรีแต่ละคนเวลาเริ่มต้นเล่นดนตรีเขาก็จะมีไอดอลของเขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ตอนเรียนบางคนก็อาจจะเปลี่ยนไปทีนี้อย่างแฟมอะครับตอนที่เรียนอยู่เนี่ยไอดอลของเราคือใครแล้วเราชอบเล่นแนวไหนถ้าตอนเรียนผมก็นี่เลยครับโพลิเฟียถ้าตอนเรียนแต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วเขาชื่ออะไรนะมือกีตาร์เลเกนทอมเมเลโลใช่ตอนมหาลัยก็อีกแบบพอมาอยู่วงก็อีกแบบเริ่มแบบแกะดนตรีที่แบบมีความโอลด์สคูลขึ้นใช่ครับแล้วปอนล่ะครับผมถ้าเข้าใหม่ๆผมจะชอบเกรกฮาวกับกัตทรีโกแวนครับพอฟังไปเรื่อยๆก็ move ไปอารันโฮสเวิร์ดแล้วก็เริ่มฟังแจ๊สด้วยความว่าเทรนด์ของจันทร์เกษมตอนนั้นมันเป็นฟิวชั่นเป็นแจมแทร็กแต่แบบถ้าเป็นสมัยใหม่ผมก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นผมก็เลยต้องไปหาฟิวชั่นที่มันตรงกับเทสเรามากขึ้นแบบนี้พอจบมาเข้า Little John ก็เลยแบบเอาแต่ละอย่างเนี่ยมาผนึกให้เป็น Little John ทุกวันนี้ใช่ไหมทีนี้พี่อยากรู้ว่า Little John เนี่ยรวมตัวกันได้ยังไงถ้า Little John เริ่มรวมตัวก็จะเป็น3คนก็มีโอ๊คมีพี่มิวมีพี่มีนเขารวมกันมาก่อน3คนผมว่าพี่มีนเป็นคนแนะนำมาให้มาลองส่วนพี่ปอนก็เป็นมีนคนละมีนกันคนละมีนใช่คือมีนคนละข้างมีนข้างนี้กับมีนข้างนี้ใช่ของผมก็พี่มีนเป็นรุ่นพี่ที่มหาลัยแล้วอันนี้มีการออดิชั่นอะไรไหมครับช่วงแรกๆก็เป็นฟิลทดลองงานเลยก็ไปแกะเพลงมาแกะเพลงประมาณเท่าไหร่นะเกือบ25เพลงอ่ะ25เพลงของใครครับเป็นเพลงเล่นร้านปกติเลยครับเป็นเพลงที่เขาลิสต์พวกซิลิฟูบิ๊กแอดแต่จะเป็นหนักเรื่องซิลิฟูเพราะมันมีกลิ่นเพราะเสียงโอ๊คมันจะแบบถนัดด้านนั้นใช่ไหมตอนนั้นจะเป็นวงเล่นร้านที่เหมือนทำเพลงควบคู่ไปด้วยตอนนั้นจะเล่นกลางคืนประมาณ3 วันไม่เกินรอบไม่ได้เยอะมันก็เลยมีเวลาไปทำเพลงอันนี้เขาฟิกด้วยไหมว่าต้องเล่นกลางคืนด้วยหรือแบบไม่ใช่ครับแต่ว่ามันเป็นเหมือนกับรายได้ของเราโอเคคือตอนนั้น Little John เนี่ยอยู่ในค่ายอยู่แล้วอยู่แล้วตั้งแต่เล่นที่ร้านพี่จ่ายที่สลัมครับเหมือนฟิวกำลังเดบิวต์ป่ะไม่รู้เรียกอะไรแต่เหมือนกับก็ช่วงทำผลงานก่อนจะปล่อยเพลงเลยเนี่ยแล้วเพลงแรกที่ทำนี่คือเพลงที่ปล่อยไปไหมครับก็คือฉันไม่ต้องการนั่นคือเพลงแรกเลยใช่ครับแต่เวอร์ชันแรกมันเป็นอะคูสติกแล้วเหมือนพี่จ่ายเขาอยากให้มันภาพของเพลงนั้นมันเป็นฟูลแบนด์เป็นเพลงล็อกขึ้นมาก็เลยอเลนกันตอนแรกๆยังแบบว่ายังงงๆกับคำพูดเขาอยู่ว่าคำว่าหม่นของเขามันคืออะไรตอนแรกทำดนตรีไปใช่ไหมแล้วก็ส่งให้เขาฟังอะไรเงี้ยอันนี้คือฉันไม่ต้องการที่เป็นเดโมดราฟที่มันเป็นที่มันล็อกขึ้นนะครับที่เราเปลี่ยนจากอะคูสติกมาเป็นล็อกใช่เพราะความล็อกของเรามันแบบว่าบางทีแบบว่ามันไม่เหมือนกันด้วยเวอร์ชั่นแรกที่ส่งให้เขาฟังก็จะมีความมนๆหน่อยผมเข้าใจว่าคำว่าหม่นของเขามันอาจจะหมายถึงว่าแบบซาวกีตาร์หรือเปล่าเพราะว่ามันทึบอะไรแบบนั้นแต่ความจริงมันคืออะไรมันขาดความโปร่งซาวของกีตาร์เทนชั่นด้วยมันดูฟังแล้วมันทึบจริงๆมันแบบแน่นไปหมดมันอาจจะต้องแบบเติมโน้ตสายล่างๆอะไรแบบนี้เล่นเปิดขึ้นพี่อยากจะทราบว่าวิธีการทำงานของวง Little John เนี่ยแบบการขึ้นเพลง1เพลงเนี่ยแต่ละคนทำหน้าที่ยังไงกันบ้างเริ่มยังไงกันบ้างถ้าเป็นเพลงช้า
โอ๊กจะเขียนเนื้อมาก่อนกับคอร์ดเขียนเนื้อกับคอร์ดใช่คือโอ๊กก็เล่นกีตาร์ได้ใช่ครับโอ๊กก็จะแต่งมาก่อนแล้วก็มาโยนให้วงฟังแล้วก็มาทำดนตรีกันแต่ถ้าเป็นเพลงเร็วก็จะขึ้นพวกเราจะขึ้นดนตรีก่อนแล้วให้โอ๊กเอาเนื้อมาแปะถ้าอย่างขึ้นดนตรีก่อนอันนี้ก็คือส่วนใหญ่ใครจะรับผิดชอบในการขึ้นโครงก็จะเป็นพี่ปอนนี่แหละครับเป็นหลักเรื่องทำเพลงก็คือปอนก็อาจจะแบบหาลิฟต์มาสักลิฟต์นึงแล้วก็ลากยาวเปลี่ยนท่อนไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ป่ะครับมันก็มีแบบนั้นด้วยแล้วก็เหมือนบางเพลงก็อาจจะมีสมาชิกคนอื่นด้วยที่แบบเขาขึ้นมาให้อาจจะเป็นเซลล์เล็กๆของท่อนนะครับแล้วผมก็มาขยายหรือว่าก็ช่วยกันทำแล้วตอนทำเพลงเนี่ยส่วนใหญ่แบบ1เพลงนี่ใช้เวลานานไหมครับแล้วแต่เพลงครับแต่ถ้าเหมือนเพลงแรกกว่าจะเสร็จก็คือประมาณ3 เดือน3 เดือนเพราะว่าด้วยความเหมือนที่บอกเมื่อกี้ก็คือเราไม่เก็ตคำพูดพี่จ่ายว่าหม่นคืออะไรก็เลยหาไปเรื่อยแก้ยังไงพี่มีนมาช่วยดูลองดีดแบบนี้ดูไหมลองอะไรแบบนี้แล้วมันก็เห็นผลแล้วเราได้ใช้ประสบการณ์ตอนเรียนอะไรมาใส่ในเพลงเหล่านี้ไหมครับถ้าเป็นฉันไม่ต้องการก็คือโซโล่ก็คือเอาลูกฝึกที่ฝึกของทีมมิลเลอร์มือกีตาร์แจ๊สฟิวชั่นมาลองมาอะแดปมันเป็นลายที่แบบขึ้นลงตรงกลางข้ามสายไปมาเกิดมาจากอย่างนี้เลยเอาเรื่องนะฮะแกะยากกันทีเดียววันนี้ฝากทั้ง2คนแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้กันหน่อยครับปัจจุบันเอาเป็นผมก่อนละกันครับผมก็เอฟเฟกต์ตอนนี้ก็ใช้เป็น Kemper State ครับกีตาร์ก็ตัวหลักก็จะเป็นพีนี่สแตนเบิร์กครับแล้วก็ตัวดรอปสายที่เล่นเพลงดรอปพวกไว้ชีวิตพวกอะไรก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งตัวสีชมพูสแตนเบิร์กเหมือนกันใช่ครับตัวนี้รุ่นอะไรนะครับจะเป็น Modern Essential ครับที่เล่นดรอปสายนี้ดรอปอะไรครับอันนี้จะดรอปเป็น C sharp ครับ C sharp ก็คือวงเหมือนทด E flat แล้วก็จูนใช่ครับ preset ต่างๆอันนี้มีแบบpreset อะไรบ้างครับถ้าเป็นช่อง1ก็จะเป็นเสียงคลีนครับก็ใช้เป็นแอมมาเชลครับช่อง2นี่ยังไม่ได้ป้อนอะไรเข้าไปพอเว้นไว้ก่อนช่อง3ก็จะเป็นแตกริทึมเป็นเมซ่าจอนครับJP2C ช่อง4ก็เป็นโซโล่บูทขึ้นมาเลยขึ้นมาใช่ครับส่วนช่อง5ก็จะเป็น5153 PV เอาไว้เล่นพวกนูอะไรอย่างเงี้ยของปอนบ้างดีกว่าครับก็นี่ครับ ESP E2 ทรง M2 ครับเป็นฟอยล์โรดเป็นตัวหลักที่ใช้น่าจะ 70% ในโชว์ปิกอัพ EMG ด้วยนะใช่ครับ EMG ปกติปัจจุบันเนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้ฟังเสียง EMG แล้วได้ยินกับวงนี้นะฮะอีกตัวหนึ่งครับอีกตัวเป็นตัวดรอปสายครับเป็น LCD ครับ EC 1000ครับโอ้ก็ EMG Body Mahawk ก็ทั่วไปของเขาครับกีตาร์แต่ละคนคือชาวร็อกคนนึงจะเอ็นไปทางแบบโมเดิร์นอันนี้ก็คือแบบว่าโอสคูลเอฟเฟกต์เป็นอะไรครับผมเอฟเฟกต์เป็น Fractal FM9 ครับว่าแบงค์แรกก็จะเป็นชื่อแอมก็จะเป็น JC 120 Roland Jazz Chorus ครับเท้าแจ๊สกีตาร์ร็อกนะฮะคีนมันไม่ใสจนเกินไปผมไม่ชอบคีนแบบนั้นเท่าไหร่ช่อง2เป็นฟีดแมนแต่จริงๆผมใช้เป็นบล็อกเนอร์แต่ผมลืมเปลี่ยนเป็นโมเดลเป็นแอมบล็อกเนอร์จำรุ่นไม่ได้ครับช่อง3 Rectify แต่จริงๆผมใช้จำลอง ENGL Powerbond อ่ะพี่ว่าต้องมีคนอยากฟังซาวแบบกีตาร์ล้วนๆเดี๋ยวเริ่มที่แฟมแล้วกันว่าพรีเซตที่ใช้แบบเรามีใช้เสียงอะไรยังไงบ้างเสียงไหนเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองให้พี่ฟังหน่อยได้ครับอันนี้ตู้อะไรนะครับเป็นมาแชลครับพี่เฮ้ยแต่ว่าเสียงที่ได้ยินรู้สึกเหมือนมีไมค์มาจ่อเลยนะอีกพรีเซตนึงอะครับต่อไปก็จะเป็นริทึมครับที่แฟ้มดีดเมื่อกี้พี่รู้สึกว่าไป
เป็น6 สายที่เล่นแน่นมากแค่6 สายทำไมมันโลเยอะอะไรอย่างงี้ผมดีดแรงด้วยมั้งไม่รู้อะเพราะแบบแฟมเป็นคนดีดแล้วซาวเป็นแบบนี้แบบถ้าผมดีดอะเหมือนเคยคอมเพลกันก็คือใช้กีตาร์ตัวเนี้ยตัวเดียวกันแต่ผมดีดซาวไม่เหมือนกันน่าจะเป็นที่มือพี่รู้สึกว่ามันแน่นดีนะต่อไปก็จะเป็นมีแบบปัดขันโยกด้วยใช่ครับบุญเก่าแล้วพี่เหมือนที่เราบอกพี่เนาะว่าแบบไอดอลเราแบบเราชอบโพลีเฟียเนาะมันก็ต้องตบซะหน่อยใช่ตบซะหน่อยอันนี้คือ3พรีเซตหลักๆในส่วนของแฟมเนาะใช่ครับขอลองฟังซาวจากปอนหน่อยครับได้ครับขอวนปิกได้ไหมคุ้นเหมือนแบบเด็กเข้าห้องน้ำแล้วให้ขอวนหน่อยอะไรเงี้ยอย่างขี้นะครับครับผมพี่ฟังแล้วรู้สึกว่าไม่ได้น่ากลัวเท่าที่เคยได้ยินนะเพราะปกติ EMG อ่ะเวลาพี่ได้ยินมันจะแบบปักมากหรืออาจจะด้วยคาแรคเตอร์ของตู้แจ๊สคอรัสไหมถ้าถามว่าคาแรคเตอร์ไหมผมว่าก็ใช่ครับแจ๊สคอรัสมันจะโลมันลึกประมาณนึงแล้วก็แต่เสียงมันจะไม่ได้ใสมากผมว่าผมลองพอมันลองกับกีตาร์ EMG แล้วมันสำหรับผมมันเวิร์กด้วยก็เลยแบบคิดว่ามันน่าจะแมทช์กันพอดีสำหรับผมมาซาวต่อมาครับผมเสียงคันช์ปิดคอรัสเดินก็จะเอาไว้ส่วนไหนก็จะเอาไว้จัดคอร์ดคุมเรามาดูโซโล่กันบ้างครับผม ENGL ครับ Powerball ครับแล้วไอ้ตัวที่ใช้โซโล่ก็คือเป็นตู้ไหนนะครับตัวเดียวกันครับแต่ว่าผมจะใส่น่าจะ BB Preamp Andy Timmon ทำเป็น Clean Boost แล้วมาอยู่ข้างหน้าแอมอยู่ข้างหน้าแอมเหนียวขึ้นใช่ครับแต่ก็คือนอกจากใส่ BB Preamp ข้างหน้าแล้วเรายังมีการยกเลเวลขึ้นเป็นโมเดลก้อนอื่นหรือว่าเรายกด้วยวอลลุ่มของแอมมันใช้เป็นพาราเมตริก EQ ครับแล้วก็ดันย่าน 2K หรือทุกอย่างให้มันเป็นเม็ดให้มันคมขึ้นใช่ครับเมื่อกี้จากที่พี่ได้ลองฟังทั้งคู่เล่นแต่ละคนเหมือนก็จะมีบทบาทของตัวเองอันนี้เราแบ่งบทบาทในวงยังไงกันครับของผมก็จะเป็นหนักทางริทึมริทึมแบบหนาๆเลยใช่อะไรคือนี่แบบคุมวงเลยใช่ครับแต่ก็มีโซโล่บ้างนะมีโซโล่บ้างใช่แล้วทางปอนนะผมก็เป็นดีเทลครับพวกลายเกาลายทั้งหลายพวกหรือว่าที่ผ่านมาขอบใจจริงๆก็อะไรแบบนี้ครับบางทีเรามีแบบเล่นอะไรคู่กันบ้างไหมครับเหมือนแบบประสานอะไรเงี้ยผมมีแพลนอยู่เหมือนกันว่าแบบน่าจะมีสักเพลงที่แบบของผมเองนะยังไม่ได้บอกใครก็ถ้า
ได้ยินอยู่ก็รอฟังกันด้วยครับ เดี๋ยวคือแบบจะผนึกตัวรวมกันฟิวชั่นกัน2 คนตรงโซโล่ใช่ป่ะลองเล่นไหมลองเล่นดูได้ครับ 1 2 3 4อะไรแบบนี้ประมาณนี้ใช่นิ้วดีดด้วยนะนิ้วดีดด้วยอ้าวจริงเหรอจริงปัญยับเลยลายกีตาร์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Little John นะครับในมุมมองของตัวเองเราคิดว่ามันคือลายแบบไหนซุ้มเสียงแบบใดอะไรเงี้ยถ้าเป็นซาวด์ริทึมก็จะไม่ได้ซับซ้อนมากถ้าไม่ใช่ริฟนะครับถ้าเป็นเพลงที่เป็นคอร์ดมันก็จะมีเทนชั่นนิดหน่อยก็เหมือนที่คอร์ดก็ขอยกเครดิตให้พี่ต้นซิลลี่ฟูลด้วยครับคอร์ดอะไรแบบนี้ครับเราจะไม่ได้ใส่ไส้ที่มันกัดมากกวนมากกับ power chord อาจจะแบบเน้นคอร์ดแบบนายเยอะๆใช่ไหมถ้าเป็นลายเกาก็พูดไงดีอะแฟมมันก็เอามันคือแต่ว่าฟิลด้วยเสียงในหัวด้วยอะไรฟิลนั้นแหละเหมือนลองเล่นมาแล้วอันนี้ซื้อก็เลยต่อส่วนใหญ่เหมือนไอเดียเราก็จะแบบฟรีมานิดนึงเราไม่ได้ฟิกไม่ได้ฟิกใช่เหมือนว่ารู้สึกว่าชอบก็จัดมาเลยอะไรเงี้ยเล่นแล้วเข้าก็คือเอาหมดเลยเล่นแล้วเข้าเอาหมดเลยซึ่งเวลาไปเล่นตามงานต่างๆเงี้ยครับมีใครแบบรับร้องคอรัสอะไรด้วยไหมครับผมจะเป็นคอรัสแล้วก็พี่ปองก็จะเป็นช่วยแบบว่าสายแบบบิวอะบิวเลยเฮ้ยอย่างนั้นเลยต้องถามว่าใครเข้ามาก่อนกันไหมครับแฟมมาก่อนอาทิตย์เดียวพอปอนเข้ามาแล้วเรารู้สึกยังไงกันบ้างครับแบบปิ๊งรักกันอะไรไหมกลัวตอนแรกพี่ปอนมาแบบว่าเจอพี่ปอนครั้งแรกกลัวจริงเหรอยังไงมัดผมแบบคือปอนลุกเก่าผมยาวเมื่อก่อนมัดผมเลยเจอครั้งแรกพี่ปอนมัดผมแบบว่าพี่มันน่ากลัวแบบว่าจะโดนต่อยไหมอะไรใช่พี่มันน่ากลัวมากเลยอะแล้วถ้าผ่าน LTD ตอนนั้นเป็น LTD เทเลตอนนั้นเล่น Fender เทเลเพราะคิดว่าจะมาเล่นกลางคืนแล้วอะไรนะแบบว่าสาวกว้างๆคงน่าจะตอบโจทย์ลุกมันได้ด้วยแล้วหยาบคือแม่งไม่ใช่แล้วปอนล่ะรู้สึกยังไงบ้างมาเจอแฟมก็ปกติครับไม่ได้จะไม่ได้กวนตีนแต่ว่ามันไม่แต่ว่าปกติจริงๆครับจริงๆเทรนด์ของดนตรีปัจจุบันในมุมมองของเราทั้ง2 คนมองว่าแนวร็อกตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างครับรู้สึกว่าซาวด์ที่เราเคยได้ยินตอนเด็กๆครับมันไม่ค่อยมีน้อยลงใช่ไหมน้อยลงแล้วคิดว่าอนาคตมันจะแบบกลับมาไหมครับคิดว่ามันสำหรับส่วนตัวผมคิดว่ามันกลับมาแล้วเพราะดนตรีมันวนเป็นรอบของมันคือคิดเหมือนพี่ปอนแหละเพราะยังไงดนตรีอ่ะมันก็ต้องวนกลับมาอยู่แล้วอะคำว่าวัฏจักรของดนตรีอ่ะอะไรคือนั้นใช่ยังไงเราก็กลับมาซึ่งตอนนี้มองว่ามันเป็นขาลงหรือขาขึ้นครับผมมองว่าถ้าอันนี้ส่วนตัวผมมันกำลังขึ้นกำลังจะมาแล้วกำลังจะมาอีกถ้าเกิดว่าแต่ละคนสามารถที่จะเลือกศิลปินให้มาฟีดกับ Little John ได้คนละ1 ท่านจะเลือกเป็นใครครับก็ได้ถ้าเป็นกีตาร์ผมอยากฟีดกับพี่หังโปเตโต้ไอดอลมากชอบพี่หัง FC กับพี่คิดไว้ประมาณ3 คนคือพี่เสกโลโซพี่ป๊อปเดอะซันแล้วก็พี่ต้นซิลลี่ฟูลโอ้โหนี่มัดมา3 คนเลยนะ ย้อนไปที่แฟมนิดนึงทำไมถึงเป็นพี่หังครับเพราะว่าปกติเมื่อกี้ได้ยินกันเนาะว่าเป็นโพลีเฟียเป็นอะไรอย่างงี้ทำไมเป็นพี่หังเพราะด้วยความที่แบบว่ามัธยมคือก็เป็นวัยรุ่นอกหักนะพี่เพลงช้ำมันเยอะใช่ทิ้งไว้กลางทางอย่างเงี้ยคือแบบกินใจมากคือแบบตามโปเตโต้ตั้งแต่ตอนนั้นเลยคือชอบนี่แหละไอดอลพี่หังเลยชอบวิธีการเล่นของเขาใช่ผมชอบมากคือแบบเพราะที่ชอบแบบว่าสุดๆเลยคือทุกด้านทุกมุมเพลงทุกด้านทุกมุมแท็ปปิ้งว้าวหุยหวาเลยอ่ะปอนบ้างทำไมชอบพี่ๆทั้ง3 คนนั้นเขาเป็นคนที่เราฟังตอนเราเด็กครับทั้ง3 คนซิลลี่ฟูลหิเหล็กไฟโลโซคือฟังมาตั้งแต่จำความได้หมดเลยแล้วแบ่งแขนงไหมครับว่าคนนี้ชอบด้านไหนคนนี้ชอบด้านไหนโอ้ยถ้าพี่เสกผมชอบความร็อกแอนด์โรลเขาครับคือความแบบเพนทาโทนิกซัดได้หมดอะมาดิอะไรแบบนี้พี่เสกถ้าพี่ต้นซิลลี่ฟูลก็ผมชอบการเรียบเรียงโน้ตเขามันไม่เหมือนใครเลยคือแบบฝรั่งก็ไม่มีเสียงแบบนี้ให้ได้ยินนะครับพี่ป๊อปเดอะซันก็รู้กันอยู่ว่าความสะอาดความเคลียร์ความคมชัดทุกอย่าง
ตอนที่เพลงของเราอ่ะเป็นที่รู้จักแล้วอะครับชีวิตเราเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับถ้าเป็นในส่วนตัวของผมนะการใช้ชีวิตผมเปลี่ยนไปเยอะมากตั้งแต่การแต่งตัวเลยหนึ่งเดินออกจากห้องเดินออกจากบ้านอะไรเงี้ยคือแบบว่าต้องแต่งตัวมีเทสนิดนึงอะไรฟิลนี้ใช่นั่นแหละครับก็การแต่งตัวต้องปรับลุคนิดนึงอะไรเงี้ยอย่างเมื่อก่อนคือผมเรียบแบบว่าไม่มีอะไรเลยแบบว่าเซตผมไม่เป็นไปเล่นคอนเสิร์ตอะไรฟิลนั้นจากนี้ก็คือแบบว่าเปลี่ยนลุคใหม่พี่จ่ายจับไปทำผมใหม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วในเรื่องของความรู้สึกล่ะครับเรารู้สึกยังไงบ้างกับจากแบบฝันว่าจะเป็นครูอะไรเงี้ยแล้วทุกวันนี้กลายเป็นแบบเนี้ยตอนที่ระหว่างที่ฝันจะเป็นครูใช่ไหมพี่ระหว่างที่เรียนอ่ะคือมันก็แบบว่ามีความคิดเหมือนกันแล้วแบบว่าเล็กๆเล็กๆแล้วกันว่าทำไมไม่ลองก้าวไปอีกก้าวนึงก่อนถ้าสมมติก้าวนี้มันไม่เวิร์คค่อยกลับมาเป็นตรงนี้ไหมอะไรเงี้ยก็เลยว่าความรู้สึกคือแบบว่าเนี่ยแหละทางของเราแหละทางนี้แหละมันคือจุดสูงสุดที่แบบว่าเราเดินแล้วอ่ะที่คิดไว้ใช่วันนั้นอยากขอบคุณใครไหมครับขอบคุณคุณครูที่โรงเรียนฝึกสอนนะครับที่ทำให้ผมมีความคิดนี้อะไรเงี้ยเขาดูแลผมดีมากคือเขาแบบว่าสอนทุกอย่างเกี่ยวกับการเป็นครูแต่เขาก็สอนความเป็นแบบว่าเดินทางศิลปินแต่ว่าเราไม่ได้บอกว่าครูต่ำหรืออะไรนะครับแต่แค่เราสำหรับแป๊มเองแป๊มอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่อยากทำมากกว่ามันคือตรงนี้แต่มันเป็นอะไรที่มันลึกอยู่ข้างในเพราะถ้ามีความคิดคือตอนนี้ก็อยากจะเป็นครูที่สอนพิเศษอยู่เหมือนกันไอฟิลเนี่ยมันก็ยังคิดถึงนักเรียนนะด้วยความที่แบบว่าเราเคยไปฝึกสอนพี่ว่าจริงๆตอนเราได้มาอยู่ตรงเนี้ยบางทีการที่เราทำผลงานออกไปอ่ะแล้วน้องเขาได้แกะตามอ่ะเราได้เห็นอะไรที่มันเป็นอีกรูปแบบนึงนี่ก็เป็นการสอนไปในอยู่แล้วแหละนะครับปอนบ้างรู้สึกยังไงหลังจากที่แบบรู้สึกว่าเพลงเราอ่ะเป็นที่รู้จักแล้วถ้าเป็นช่วงเพลงแรกเลยจะรู้สึกว่ามันยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนมากด้วยความว่าเราไม่ได้ทัวร์ด้วยแต่พอเริ่มได้ทัวร์แล้วผมรู้สึกว่าผมทำตัวไม่ถูกเพราะว่าผมเป็นคนเหมือนโลกส่วนตัวสูงประมาณหนึ่งครับแล้วก็เราจะไม่ชินกับการที่คนมาแบบเข้ามาทักทายอย่างเงี้ยใช่ครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าผมไปไม่น่ารักใส่เขานะแต่แค่แบบตกใจนิดนึงมันก็มีเหมือนกันสตันไปอะไรอย่างเงี้ยสตันครับอ่องหน่อยแล้วเรารู้สึกดีใจไหมครับดีใจครับก็ทุกคนที่เขาก็คือคนที่เขาซัพพอร์ตเราครับที่เขาทำอะไรกับเราแล้วเราอยากขอบคุณใครบ้างในวันที่ทำให้เราเป็นแบบนี้คนแรกที่โทรมาหาเลยแล้วกันก็คือพี่มีนไทยทนเพราะช่วงนั้นผมก็พูดตรงๆว่าไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับชีวิตเหมือนกันเพราะผมเรียนผมก็ไม่ได้เล่นกลางคืนนะก็พอเรารับข้อเสนอที่พี่มีนเขาให้มาโอเคเราตอนนั้นก็มีรายได้แบบจุนเจือชีวิตด้วยจากการเล่นดนตรีกลางคืนแล้วก็ผมก็พูดตรงๆว่าไม่ได้คิดด้วยว่าวงจะมีคนฟังขนาดนี้ด้วยซ้ำตั้งแต่แรกแต่รู้สึกว่าทำไปก่อนเอามาก่อนรับไปก่อนเดี๋ยวว่ากันถ้ามันไม่ดีก็แยกแต่ว่าอันนี้คือโชคดีตรงที่มันมาก็เลยโอเคมากๆภาพของตัวเองในทุกวันเนี้ยเราคิดว่ามันเกินเป้าของพวกเราไปหรือยังครับผมเกินตั้งแต่เพลงผมเกินเพลงแรกล้านวิวแล้วพี่พูดตรงๆเลยของผมเองผมคิดว่าใครจะมาฟังเพลงเราเป็นใครก็ไม่รู้อะถ้าเพลงแรกก่อนที่เพลงแรกจะดังเนี่ยเรื่องไหนที่แบบเหน็ดเหนื่อยเหลือเกินแต่ว่ามันผ่านมาได้อะไรเงี้ยครับของผมก่อนก็ได้ครับได้ครับผมคือเรื่องด้วยความว่าผมเรียนป.โทไปด้วยก็คือตอนแรกก็เครียดเรื่องเรียนแต่เป็นเรื่องปกตินะครับที่เข้าไปมันปรับตัวแล้วก็เรื่องที่สองเรื่องเงินอันนี้ของจริงเลยเพราะแบบช่วงที่เรียนป.โทคือเพลงมันปล่อยไปแล้วแต่เรายังไม่มีงานครับแล้วก็ตอนนั้นรอบเล่นอ่ะมันก็หดเหลือประมาณรอบ1 หรือ 2 รอบซึ่งแบบโอ้โหต้องฟิกซ์มากว่าแบบ1 วันอ่ะต้องกินเท่าไหร่ได้ข้ามเกินนะถ้าเกินพรุ่งนี้จะลำบากไปกว่านี้อะไรประมาณนั้นที่เครียดมากๆเรื่องเงินแล้วมันทำให้เราแบบชีวิตเรามันขยับอะไรไม่ได้เลยครับต้องกินเท่านี้อยู่เท่านี้เดินทางต้องแบบนี้มันตอนนั้นอยู่กับ Little John เนี่ยครับอยู่แล้วครับเพลงปล่อยไปแล้วด้วยแต่ยังไม่ได้ทัวร์แต่ว่าไม่ได้โกรธผู้ใหญ่นะเพราะเขาบอกว่าอะไรนะที่แบบว่าเพลงทัวร์ไม่พอเพลงทัวร์ไม่พอซึ่งถ้าปล่อยไปตอนนั้นอ่ะปล่อยไปทัวร์เลยก็ได้แต่ว่าภาพวงมันจะไม่ได้แข็งแรงเท่าตอนนี้ที่เล่นเพลงตัวเองครับมันจะกลายเป็นมีเพลงดังเพลงเดียวแล้วที่เหลือเป็นวง cover แล้วเคยเกือบแบบถอดใจไหมแบบไม่ทำแล้วเพราะว่าการไปทำอะไรอย่างนั้นมันก็มีค่าใช้จ่ายใช่ไหมคือที่ค่ายก็ซัพพอร์ตวงมากครับคือต่อให้ลำบากแต่ผมไม่ได้มีความคิดว่าผมจะหยุดทำวงเลยเพราะที่ค่ายเขาดูแลเราดีมากเลยของแฟ้มล่ะครับ
ทำเพลงของผมที่เหนื่อยที่สุดเลยคือแบบว่าขับรถมอเตอร์ไซค์ตากฝนไปทำเพลงแต่อันเนี้ยคือแบบว่ามันมีข้อดีอยู่อย่างนึงนะคือเพลงเนี้ยคือวันนั้นได้เพลงสุดแต่ใจเลยทำเพลงสุดแต่ใจกันเลยพี่บอลขึ้นโครงกันเลยเพลงที่2ใช่ไหมใช่เพลงที่2ที่ปล่อยไปอันนี้นี่คือได้วันนั้นเลยวันที่ฝนตกผมขับรถตุ๊กเปียกกันก็คือก็นั่งทำกับพี่บอลนะคือแบบว่าอันนี้คือขับรถตักฝนอ่ะอันนั้นเป็นรู้สึกที่แบบว่าผมรู้สึกแบบอันนี้คือแบบไม่เอาแล้วอย่างนี้ใช่แล้วไกลไหมครับไปบ้านปอนโอ้แฟมอยู่อะไรนะผมอยู่อิสรภาพวัดอรุณมาซอยเสือใหญ่ครับซอยวัดอรุณมาซอยเสือใหญ่ฝนตกกลางทางอีกแล้วฝนตกกลางทางเป็นผมตีรถกลับไปแล้วผมสู้ได้ทำเพลงกับพี่ปอนแล้วเป้าหมายของเราทั้ง2คนล่ะครับในอนาคตเนี่ยเราจะทำอะไรเป้าหมายของเราคืออะไรที่เรียกว่าประสบความสำเร็จของเราครับถ้าเป้าหมายในตอนนี้ก็มองว่าก็ทำเพลงปล่อยให้คนฟังให้ได้มากที่สุดปล่อยเพลงที่มีสต็อกไว้อยู่อะไรเงี้ยก็พยายามจะรีบทำมาปล่อยให้คนฟังเพราะด้วยความที่แบบว่าเราไปคอนเสิร์ตอะคือฟิลคนดูคือเขาอยากร้องตามเรามากอะแต่เขาไม่รู้ว่าจะไม่รู้จะร้องยังไงไปฟังที่ไหนจะฟังที่ไหนใช่ก็ทำเพลงรีบปล่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป้าหมายของปอนล่ะครับถ้าของผมกับลิตเติ้ลจอห์นก็คือทำเพลงปล่อยไปเรื่อยๆแป๊บเหมือนกันเป้าหมายส่วนตัวล่ะครับถ้าเป้าหมายส่วนตัวของอันนี้คือแบบว่าคือยังไงก็ต้องคิดอะคือแบบว่าความสำเร็จคือต้องมีคอนเสิร์ตใหญ่อะคือต้องมีให้ได้อะไรอย่างนี้ใช่ครับเดี๋ยวรอชมนะครับขอบคุณมากครับฝากเชียร์ด้วยครับได้เลยครับปอนบ้างครับเป้าหมายส่วนตัวไอคอนเสิร์ตใหญ่แน่นอนว่าด้วยความว่าเป็นวงล็อกก็ต้องอยากมีอยู่แล้วครับแต่ถ้าส่วนตัวจริงๆก็แค่อยากอยู่บ้านเล่นกีตาร์ไปวันๆ นี่คือเป้าหมายในชีวิตของคนแบบอยากซ้อมกีตาร์ก็คิดว่าเทปนี้จะทำให้แบบ FC ต่างๆที่ติดตาม Little John อยู่แล้วก็รวมถึงทั้งแฟมและปอนเนี่ยได้รู้นะว่าการเดินทางของมือกีตาร์2คนนี้ต้องผ่านอะไรบ้างแนวคิดนะครับวิธีการทำงานต่างๆหลายๆคนก็คงจะได้รับความสนุกแล้วก็ประโยชน์ไปในตัวนะครับก็อยากจะให้ทั้ง2คนเนี่ยฝากอะไรถึง FC นะครับหรือว่าน้องๆที่มองแฟมและปอนเป็นไอดอลอยู่ขอบคุณนะครับที่สนับสนุนพวกเรานะครับก็จะผลิตผลงานดีๆให้รับชมรับฟังกันเรื่อยๆครับก็ฝากเชียร์พวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ซัพพอร์ตวงและซัพพอร์ตผมนะครับก็ติดตามต่อไปนะครับเดี๋ยวมีผลงานมาให้ฟังกันแน่นอนครับก็ต้องขอบคุณทั้ง2ท่านด้วยนะครับที่ร่วมมาเล่าประสบการณ์ต่างๆนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ